แล้วก็หัวสปีกเกอร์แมนคลิปนี้พ่อเอกก็เลย DIY แบบง่ายๆให้น้องนับเงินกันเลยครับที่ต้องเตรียมกล่องลังกระดาษสีขาวกระดาษสีดำคัตเตอร์กรรไกรกาวไม้บรรทัดแล้วก็สีเมจิกนะครับจากนั้นตัดกล่องลังกระดาษให้เป็นลักษณะคล้ายๆทีวีนะครับแล้วก็วาดตรงกลมบริเวณด้านล่างให้หัวเราสวมเข้าไปได้นะครับตรงนี้สามารถขยายได้ใครหัวเล็กหัวใหญ่ขยายช่องได้เลยครับจากนั้นก็ทากาวแล้วก็ติดกระดาษสีดำให้รอบๆกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดกระดาษสีขาวแล้วแปะลงไปแบบนี้เลยขั้นตอนสุดท้ายก็คือวาดหน้าตาให้กับเจ้าทีวีแมนนะครับแล้วก็เจาะรูเพื่อเรามองเห็นแล้วก็ไปแดนซ์กันเลยเสร็จจากทีวีแมนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หัวสปีกเกอร์แมนกันนะครับอุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยกล่องโฟมกล่องกระดาษสีขาวดำไม่ก็แดงนะครับกันไกลจากนั้นเรามาตัดกล่องโฟมนะครับทั้งหมด6แท่งนี่แล้วก็ห่อด้วยกระดาษสีดำแบบนี้ขนาดก็แล้วแต่ว่าเราจะทำหน้ากากใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็กระดาษวงกลมกระดาษสีดำนี่ตัดเป็นวงกลมขนาดนี้เพื่อเอาไปแปะกับแท่งที่เราทำเมื่อกี้นะครับนี่แปะตามรูปแบบนี้ได้เลยกระดาษสีแดงด้วยใครชอบสีอะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับนี่แปะแบบนี้หลังจากนั้นก็เตรียมกล่องกระดาษแล้วก็ตัดข้างบนให้เป็นวงกลมอย่างนี้เพื่อให้หัวเราสวมลงไปได้แล้วก็ห่อด้วยกระดาษสีดำเหมือนเดิมนำทุกชิ้นมาประกอบกันอย่างนี้นะครับแล้วก็เจาะตาให้เพื่อให้เรามองเห็นและนอกจากใส่เล่นอยู่ที่บ้านแล้วทางโรงเรียนของน้องน้ำเมินก็ได้มีกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์น้องน้ำเมินก็ได้พาหัวพวกนี้ครับไปให้เพื่อนๆสวมกันที่โรงเรียนแล้วก็เต้นอย่างสนุกสนานเดี๋ยวไปดูกันเลยครับยังไงขอบคุณคลิปจากโรงเรียนสอนทิพย์ด้วยนะครับ